นี่ดีจังนี่พริกแกงเผ็ดนี่พริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดน้ำหอมนะคะพริกแกงเผ็ดน้ำหอมนะคะสุดท้ายก็เอาล้วนๆด้วยนะเดียวนะคะไม่ใช่เราไม่ใช่รวมเนื้อนะคะแกงเนื้อนะคะแกงเผ็ดเนื้อแกงเผ็ดเนื้อแกงเผ็ดเนื้อแล้วก็รวมน้ำพริกกับให้หอมพริกลงนะคะเนื้อรวมมันจะได้เห็นเนื้อมาขึ้นโลนะคะต้มกะทิกับเนื้อนะคะต้มเข้าไปนะต้มให้มันเปื่อยๆนะคะอร่อยนะคะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนเขาสุกนะแกงเนื้อง่ายๆสไตล์ของผมนะคะมือเดียวนะคะมันก็เลยเป็นต้มๆนะคะหอมนะคะต้มไปเรื่อยๆนะคะต้มไปนะคะใส่เป็นรสนิดนึงนะคะเป็นรสนิดนึงนะจ๊ะเป็นรสนิดนึงจานนะคะจานนะคะ
เป็นเนื้อชิ้นโตๆนะคะน่าทานมากเลยนะคะหอมมาจากต้มไปจากต้มไปรสชาติโอเคต้มไปก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะลำแต้ลำว่านะคะเดือดบดๆนะเดือดเสร็จแล้วก็ใส่บะเขือนะคะน้ำเดือดเราใส่บะเขือนะคะใส่บะเขือต้มกันนะคะเดี๋ยวเราใส่บะเขือลำเต้ลำว่านะเจ้าเดี๋ยวเนื้อใส่บะเขือเดี๋ยวต้มไปจะต้มแกงไปจะเดือดบดๆนะต้มไปนะลำขนาดจะเต้ลำว่าทุกเดือนกะทิยี่ห้ออัมพวานะจ๊ะอัมพวานะคะอัมพวาโคโคนัทมิลค์นะคะอัมพวาโคโคนัทมิลค์อร่อยนะแกงเผ็ดมะเขือแกงเผ็ดเนื้อนะคะล้ำนะจ๊ะรสชาติดีกลมกล่อมรสชาติดีกลมกล่อมต้มไปนะจ๊ะแกงไปนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเรือลงในราคาจุดเลยรสชาติดีอร่อยลำแต่เจ้าสูตรข้าวแกงก็มันมีมากอะค่ะใส่กะปิหอมขาวหอมแดงพริกน้ำพริกแกงเติมเข้าไปนะจ๊ะลำเต้ขนาดค่ะลำเต้ลำว่าจะลำแต่เจ้านะจ๊ะมากินด้วยกันเด้อนะคะจีนนกขนาดนะจ๊ะลำขนาดนะจ๊ะ
ติ่งใหญ่ๆกินข้าวติดกันเนอะแกงเผ็ดเนื้อนะจ๊ะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กดเลิฟเป็นกำลังใจป้าแบมไว้คลิปต่อไปนะเจ้าป้าแบมปลากินปลาแอลนะเจ้าป้าแบมกัสศิลานะเจ้าขอบคุณเจ้า